ผู้คนจำนวนหนึ่งเชื่อว่ากำแพงเมืองจีนสามารถมองเห็นได้จากนอกโลกในความเป็นจริงแล้วจากอวกาศเราไม่สามารถมองเห็นกำแพงหมื่นลี้แห่งนี้ได้ด้วยตาเปล่ากำแพงเมืองจีนเกิดขึ้นมาได้อย่างไรมีความสำคัญอย่างไรทำไมจึงต้องสร้างแล้วมีประโยชน์อย่างที่ต้องการจริงหรือไม่มาเรียนรู้และออกเดินทางไปด้วยกันเลยครับวันนี้ Cross Cutting Journey ออกเดินทางกันแต่เช้ามืดจากที่พักย่านตงซื่อหูทงไปสถานีรถบัสตงจือเหมินอาหารเช้าวันนี้กินกันง่ายๆสั่งเจียนปิ่งหรือจะเรียกว่าเครปจีนก็ได้มาเป็นเสบียงอาหารเช้าก่อนออกเดินทางวันนี้จุดหมายของพวกเราคือเดินทางไปชมกำแพงเมืองจีนหนึ่งในไม่กี่ด่านที่ยังคงสภาพดั้งเดิมนั่นคือด่านจือหม่าไท่และเมืองริมน้ำกูเป่ยโขที่อยู่ใกล้ๆกันในเขตเมืองหมี่ยุ่นซึ่งใช้เวลาบนรถบัสประมาณ2 ชั่วโมงและไปหารถแท็กซี่ต่อเข้าไปอีกทีกำแพงเมืองจีนด่านจือหม่าไท่ตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองปักกิ่งไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ120 กิโลเมตรแต่ถ้าจะพูดถึงระยะทางความยาวทั้งหมดของกำแพงเมืองจีนตามที่มีการตรวจวัดล่าสุดมีการบันทึกไว้ที่ 21,196 กิโลเมตรครอบคลุมพื้นที่15 มณฑลทั่วประเทศตอกย้ำความเป็นสิ่งก่อสร้างจากฝีมือมนุษย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกและแน่นอนว่าความยิ่งใหญ่อลังการของกำแพงหมื่นลี้แห่งนี้ย่อมต้องแลกมากับหยาดเหงื่อหยาดเลือดและหยาดน้ำตาจากประชาชนที่ถูกเกณฑ์มาเป็นแรงงานในการก่อสร้าง The Great Wall of China หรือที่คนจีนเรียกว่าว่านหลี่ฉางเฉิงหมายถึงกำแพงหมื่นลี้ที่อยู่เคียงข้างกับประวัติศาสตร์จีนมาทุกยุคสมัยโดยต้นกำเนิดการได้เริ่มสร้างกำแพงเมืองตามที่มีบันทึกนั้นเริ่มต้นราว700 ปีก่อนคริสต์กาลในสมัยราชวงศ์โจวซึ่งกษัตริย์ผู้ครองเมืองเริ่มมีความคิดที่จะสร้างกำแพงเมืองเพื่อปิดกั้นพรมแดนจากชนเผ่าเร่ร่อนนอกเมืองรวมถึงป้องกันการแข่งข้อบุกรุกจากแคว้นต่างๆต่อมาเมื่อถึงปลายยุคราชวงศ์โจวเข้าสู่ยุคจ้านกวาช่วง 475 ถึง 221 ปีก่อนคริสตศักราชจีนแตกเป็นแคว้นรัฐโดยมี7 รัฐใหญ่คือเยียนเจ้าฉีเว่ยหานฉูและฉินส่งให้แผ่นดินมีแต่ความวุ่นวายเกิดสงครามห้ำหั่นกันแต่ละแคว้นต่างหวังครอบครองแผ่นดินกำแพงเมืองจึงเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์เพื่อปกป้องเมืองของตนภายหลังช่วง221 ปีก่อนคริสต์ศักราชอิงเจิ้งกษัตริย์รัฐฉินสามารถรวบรวมรัฐต่างๆมาเป็นแผ่นดินเดียวกันได้และได้เปลี่ยนพระนามพระองค์เป็นฉินซื่อหวงตี้หรือจินซีฮ่องเต้หมายถึงองค์ปฐมจักรพรรดิกษัตริย์แห่งราชวงศ์ฉินการศึกภายในสงบแต่ภายนอกข้าศึกยังคงอยู่เพื่อเป็นการรักษาอาณาจักรอันกว้างใหญ่จากการรุกรานของชาวซงหนูชนเผ่าเร่ร่อนทางตอนเหนือและเพื่อเป็นการประกาศศักดาความยิ่งใหญ่พระองค์จึงได้สั่งให้มีการเชื่อมต่อกำแพงเมืองของแคว้นต่างๆเข้าด้วยกันให้เป็นกำแพงเมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดรถบัสจากปักกิ่งก็พาพวกเรามาถึงที่เมืองหมี่ยุ่นและไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะหารถแท็กซี่ต่อไปที่กำแพงเมืองจีนไม่ได้ลงรถบัสมาก็จอดรออยู่เต็มเลยสิ่งสำคัญก็คือ
ต่อรองราคากันดีๆก็แล้วกันนะครับพวกเราได้คนขับรถเป็นพี่ผู้หญิงคนหนึ่งราคารับได้ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรตุกติกก็ออกเดินทางกันได้เลยติดอยู่อย่างเดียวคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเลยสิครับมียุ่นเป็นเขตชานเมืองอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงปักกิ่งเป็นเขตที่มีธรรมชาติสวยงามและมีประวัติศาสตร์มากมายและจุดที่สำคัญที่ทำให้พวกเรามาที่นี่ก็คือจือหมาไท่และกูเปยโคสถานที่ซึ่งจะทำให้พวกเราได้อินไปกับเรื่องราวประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของชาวจีนแต่พี่สาวของเราดันขับไปส่งผิดจุดแต่ไหนๆก็มาแล้วลงไปสำรวจกันหน่อยดีกว่าระหว่างเดินไปก็หาข้อมูลไปด้วยเจอว่าที่นี่เป็นด่านกำแพงที่มีชื่อว่าพานหลงชานเป็นด่านโบราณที่ไม่มีการอนุรักษ์ท่ามกลางสร้างโบราณและวิวธรรมชาติผมว่ามันเป็นด่านที่สวยงามมากๆด่านหนึ่งเลยแต่น่าเสียดายเวลามีจำกัดเดินเล่นถ่ายรูปไม่ถึงชั่วโมงก็ต้องรีบไปต่อเพราะจุดหมายของเรารออยู่ขับรถมาจากด่านพานหลงชานประมาณ20กว่ากิโลพวกเราก็มาถึงกำแพงเมืองจีนจือหมาไท่เห็นไกลๆแล้วตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูกจือหมาไท่เป็นด่านที่เหมาะกับนักท่องเที่ยวสายแอดเวนเจอร์หน่อยๆด้วยความที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองปักกิ่งและผ่านการบูรณะน้อยที่สุดถ้าคุณชื่นชอบความดั้งเดิมและชอบความเงียบสงบฝนน้อยๆแถมเป็นด่านเดียวที่เปิดให้ชมตอนกลางคืนด้วยนะครับก็ต้องขอแนะนำให้มาชมกำแพงเมืองจีนที่ด่านจือหมาไท่แห่งนี้เลยครับสำหรับค่าเข้าชมด่านจือหมาไท่อยู่ที่40หยวนแต่ถ้าเหมาเข้าชมกูเป่ยวอเตอร์ทาวน์ด้วยจะคิดราคาคอมโบที่170หยวนซึ่งรวมค่าเคเบิลคาร์แล้วแต่ถ้าหากเดินไปสถานีเคเบิลคาร์ไม่ไหวก็สามารถใช้บริการรถชัตเตอร์บัสได้ราคาอยู่ที่10หยวนต่อเที่ยวครับด่านจือหมาไท่มีความยาว5กิโลครึ่งมีป้อมสังเกตการณ์อยู่35ป้อมแต่ที่ดูน่าเกรงขามคือจุดที่ตั้งของด่านนี้อยู่บนหน้าผาชันซึ่งมีทะเลสาบหยวนหยางหูหรือทะเลสาบเป็ดแมนดารินอยู่เบื้องล่าง ระหว่างที่พวกเรานั่งกระเช้าขึ้นไปสถานีด้านบนกำแพงเมืองก็อดคิดไม่ได้ว่าคนยุคก่อนแบกหินจากตีนเขาขึ้นมาสร้างกำแพงด้านบนนี้ได้ยังไง
มีนักวิชาการหลายฝ่ายเชื่อว่ากำแพงเมืองจีนในยุคจินซีฮ่องเต้ใช้เวลาในการเชื่อมต่อและก่อสร้างเพียง 4-5 ปีเท่านั้นโดยประเมินว่าน่าจะเริ่มโครงการในช่วง215ปีก่อนคริสตกาลก่อนที่จะหยุดลงในช่วง210ปีก่อนคริสตกาลหลังถูกลุกลานอย่างหนักโดยชาวซงหนูแน่นอนว่าการก่อสร้างยุคนั้นทุกอย่างต้องใช้ฝีมือมนุษย์แผนการก่อสร้างกำแพงเมืองหมื่นลี้ต้องใช้กำลังคนมากมายหลายแสนซึ่งแรงงานเหล่านั้นต้องทำงานอย่างยากลำบากในถิ่นทุรกันดารบนยอดเขาสูงที่ร้อนจนจะมอดไหม้ในฤดูร้อนและหนาวเย็นสุดขั้วในฤดูหนาวอีกทั้งยังต้องอดอยากจากภาวะขาดแคลนเสบียงหนีไม่พ้นต้องมีผู้คนบาดเจ็บล้มตายฝังร่างลงในกำแพงมีตำนานพื้นบ้านเรื่องหนึ่งที่มีชื่อเสียงบอกเล่าถึงความทุกข์ระทมของประชาชนในระหว่างการก่อสร้างกำแพงเมืองจีนยุคจินซีฮ่องเต้คือเรื่องเมืองเจียงหนีปีหนึ่งในช่วงฤดูใบไม้ผลิแม่นางเมืองเจียงหนีได้แต่งงานกับฟานสีเหลียงชายที่นางรักแต่ก็อยู่กินกันได้เพียงไม่กี่วันฟานสีเหลียงก็ถูกเกณฑ์ให้ไปสร้างกำแพงเมืองจีนทางดินแดนตอนเหนือของประเทศเมืองเจียงหนีเฝ้ารอคอยให้สามีนางกลับมาวันแล้ววันเล่าแต่ก็ไร้วี่แววจนเข้าฤดูหนาวนางก็ยิ่งร้อนใจห่วงสามีเนื่องจากอากาศที่หนาวเหน็บจับใจนางจึงได้ลงมือตัดเย็บเสื้อกันหนาวให้สามีหลังจากที่เย็บเสื้อกันหนาวเสร็จนางก็เดินทางฝ่าอากาศที่เย็นสุดขั้วไปยังสถานที่ก่อสร้างกำแพงจนเมื่อถึงสถานที่ดังกล่าวนางก็ได้ทราบข่าวร้ายว่าผู้เป็นสามีได้เสียชีวิตลงแล้วส่วนศพสามีนั้นก็ถูกฝังไปพร้อมกับกำแพงด้วยหลังจากที่เมืองเจียงหนีรู้ว่าสามีจากไปแล้วนางจึงไปร้องไห้คร่ำครวญอยู่ที่บริเวณกำแพงที่ฝังศพของสามีนานถึง3 วัน3 คืนจนกระทั่งกำแพงณบริเวณดังกล่าวพังถล่มลงมาทำให้กระดูกของสามีหลุดออกจากกำแพงเมื่อเมืองเจียงหนีเห็นดังนั้นก็ยิ่งเสียใจหนักนางจึงตัดสินใจกระโดดเอาศีรษะโขกกำแพงจนตายโครงการบูรณะกำแพงเมืองจีนเพื่อใช้ป้องกันชาวเร่ร่อนผู้รุกรานถูกรื้อฟื้นขึ้นมาอีกในยุคราชวงศ์ฮั่น100 ปีก่อนคริสตศักราชและมีการบูรณะต่อเติมเพิ่มเรื่อยๆในหลายยุคสมัยเช่นด่านจือหมาไท่นั้นแต่เดิมถูกสร้างขึ้นครั้งแรกในสมัยราชวงศ์ฉีเหนือช่วงปีคริสตศักราช550ถึง577และถูกต่อเติมใหม่และขยายออกไปในช่วงต้นราชวงศ์หมิงเช่นเดียวกับกำแพงเมืองจีนอีกหลายด่านที่พวกเราเห็นในปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่ได้รับการซ่อมแซมและก่อสร้างในยุคจักรพรรดิหงอู่แห่งราชวงศ์หมิงช่วงปีคริสตศักราช1368ถึง1644Caving in to our doubts, faces filled with sadness เหรียญนั้นมี2 ด้านเสมอมรดกทางสถาปัตยกรรมอันยิ่งใหญ่จากยุคโบราณนั้นก็เช่นเดียวกันในสายตาของผู้มาเยี่ยมชมอย่างพวกเราอาจจะมองเห็นกำแพงเมืองจีนแห่งนี้เป็นสัญลักษณ์ความยิ่งใหญ่จากในอดีตแต่ผมก็คิดไปว่าลูกหลานชาวจีนอาจจะมีมุมมองและความรู้สึกที่แตกต่างกันไปทั้งความยิ่งใหญ่และความทุกข์ระทมแล้วแต่จะให้น้ำหนักกับสิ่งใดแต่ในแง่ของการเรียนรู้วันนี้ผมได้เห็นและได้คิดอะไรมากมายจริงๆ
จากด่านบนกำแพงเรามองลงมาเห็นเมืองริมน้ำกูเป๋ยโขช่างงดงามเหลือเกินแม้จะถูกสร้างขึ้นใหม่ครอบทับกับเมืองโบราณเดิมไปแล้วแต่ผมยอมรับฝีมือในการออกแบบของเขานะไม่รู้สิแต่ผมว่าหากใช้จินตนาการสักหน่อยเรายังสัมผัสได้ถึงรูปแบบความเป็นอยู่ของหมู่บ้านชนบทเล็กๆในช่วงปลายราชวงศ์ชิงถ้ามีโอกาสครั้งหน้าอยากจะกลับมานอนค้างสักคืนเที่ยวดูไฟบนกำแพงเมืองจีนแล้วตื่นมารับบรรยากาศยามเช้าแบบหมู่บ้านจีนโบราณก็คงมีความสุขดีนะเอาล่ะถึงเวลาเดินทางกลับปักกิ่งกันแล้วคุณพี่คนขับมาจอดรถรอแล้วพี่เขาเร่งหน้าดูเลยคงใกล้ถึงเวลารถบัสจะออกแล้วคืนนี้กลับถึงปักกิ่งคงหลับเป็นตายCross Cutting Journey